จุ๊บรอเดี๋ยวกราบสบายดีและสวัสดีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวมื้อนี้คอยกับมาดงมาป้าคือเก่านะตอนนี้คอยกำลังเอามาหาอยู่หากินอยู่ด่านพี่น้องเอ้ยด่านคือเก่ามื้อนี้นี่ก็คอยก็เลยกำลังย่างมาฮอดด่านแล้วเดี๋ยวนี้ก็วันนี้พี่น้องนี่ติดตามเบิ่งนำกันเด้อก็คอยไปหามื้อนี้สิหากินพี่เลยนะพี่น้องเบิ่งพี่น้องติดตามเบิ่งแล้วเข้ามารับสาวมาโอ้ครบเอาโตแล้วน้ำมันตกน้ำลง
โอนก็เลยครบเอานกแข้งหักเจ้ามันมาแต่สิเลยคอยก็มาหาลัดสาวคือเก่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ได้เลยไหลลงมาตับพวกจะเทิงพวกพี่น้องมาโอนไหลเอาโอนลงอีกพี่น้องคือว่าค่อยก็จะไปหากินลัดเสาก็มาหอนนี้ค่อยขอปิดคลิปชั้นนี้นะกันว่าโอกาสหน้าพอกันใหม่เด้ออีกคลิปหน้าต่อไปสบายดี